เด้งคือก้องตราจ้าไปบ้านก่อพี่ไปมาทำเด้อไปทำพี่บ่ละเนาะไปทำพี่บ่ละเนาไม่ใช่นั่งเหรอไม่ใช่ยืนโอ้โหเขาจะยืนไม่มีข้าวหมกอะไรวะไข่ปูอ่ะมันตักปลาดีเลยแบ่งให้เขาบ้างปลาปูลูกสองขออนุญาตกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ลำโพงเรามานี่กบเลยอ่ะช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนี้นะเพลงอะไรเนี่ยลุกขึ้นมาค่ะขอเสียงอายุเยอะหน่อยค่ะขอบคุณค่ะมา10,000เนาะก็ไม่รู้แต่วิดีโอแล้วค่ะนั่งประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยตอนนี้ถึงช้างเฟอรี่เกาะช้างถึงแล้วนะคะมาเดินเฟอรี่ห้ามยืนห้ามโหดต้องนั่งเท่านั้นนะคะแป๊บเดียวเราก็จะถึงที่นั่นแล้วค่ะกำลังจะเดินทางไปที่พักนะคะเดี๋ยวนั่งรถ2 แถวกัน10 คนตอนนี้ไปที่พักแล้วพักที่พาราไดซ์กันและแดดกำลังดีโหทะเลสวยมากเลยทะเลอ่าวไทยก็เป็นสีฟ้านะมาครับสาวๆมาเลยจ้ะเป็นพัน20เจ้านี่จับเราเจ้านี่นะจับเราไว้
คนไม่ได้เขาไม่ได้แช่ไว้ แช่เลยเด้อกินน้ำเย็นหมดทุกคนเนาะ ไม่พี่ไม่กินน้ำเย็น โอเคชวนกันไปที เอาใส่ถังขยะคน สวยมากใช่ไหมหนูบอกว่าเราใส่ถึงถ่ายวิดีโอโอ้โหถ่ายน้ำตกใช่ ชายเชษเขาถ่ายรูปบ้างสวย เรากำลังจะไปฉั่งแช่หาดนะคะน้ำสวยจังเลยอ่ะ คนไม่เยอะด้วยอ่ะ สวยเลยมันจะดีกว่า10 ปีที่แล้วมาอยู่นะเนี่ยเฮ้ยโหแสงดีมากเลยอ่ะ ไม่เห็นเหมือนตอนที่เรามาตอน10 กว่าปีคนก่อนหน้าขาวมากเลยค่ะ ๆใครพี่หน้าขาวมากเลยเนาะ ใช่ เป็นไรเนี่ย ก็กล้องหนูเนาะกล้องหนูเนาะ หนูก็รอดอยู่คนเดียว รอดผลรอดอยู่คนเดียวอะน้ำอะไรเดี๋ยวน้ำมาดิได้เลยค่ะ8 ท่านค่ะตัวนี้ขาด1 ท่านนะคะด้านในก่อนเลยนะเพื่อนที่คนเยอะมาก